ตกอย่างหนักเลยนะครับก็เป็นไปตามที่กรมอุตุบอกเลยครับวันนี้23กุมภาพันธ์ทุกภาคเลยนะครับคุณผู้ชมครับอีสานเหนือกลางตะวันออกและภาคใต้นะครับอากาศแปรปรวนลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางแห่งและอาจจะมีลูกเห็บตกได้ด้วยก็ไปสอดคล้องกับทางปพครับหรือว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งเตือน42จังหวัดรับมือกับพายุฝนฟ้าคะนองนะครับเหนือ11จังหวัดกลาง18จังหวัดตะวันออก6จังหวัดภาคใต้7จังหวัดครับและจนถึงขณะนี้เนี่ยมี7จังหวัดนะครับที่ต้องได้รับผลกระทบจากวาตภัยแล้วมีผู้เสียชีวิตเบื้องต้น1รายด้วยนะครับวาตภัยก็คือลมแรงนะคะฝนตกลูกเห็บช่วงนี้ต้องเตรียมรับมือกันค่ะทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยสาเหตุก็มาจากมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยซึ่งมาปะทะกับประเทศเราที่อากาศกำลังร้อนอยู่พอปะทะกันก็เกิดฝนแล้วเดี๋ยวหลังจาก